วัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สัตหีบอยู่ที่ร้านแม็กไม้สายลมนะครับผมวันนี้ผมนั่งอยู่ข้างๆกับเจ้าของร้านนะครับผมที่วันนี้อาจจะมาแนะนำเมนูที่ควรจะสั่งหรือว่ามาร้านแม็กไม้ต้องสั่งนะครับผมมีอะไรบ้างครับคุณโอมครับวันนี้เมนูแรกต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนครับกุ้งเน้นๆมะพร้าวแน่นๆดูจากสีแล้วเนี่ยท่าทางจะเข้มข้นใช้ได้นะครับผมแล้วก็กลิ่นที่มาเนี่ยผมว่าน่าจะเทสหน่อยอันนี้ผมยังไม่ชิมนะโอเคร้อนหอมมันกุ้งแล้วก็น้ำพริกเผานะครับผมน่าจะเข้มข้นเมนูต่อไปนะครับอันนี้อะไรนี่ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับหมึกทะเลมะพร้าวอ่ะเรามาสัตหีบก็ต้องเป็นทะเลนะครับผมหมูหมึกกุ้งอะไรพวกนี้ต้องเป็นกุ้งขออีกทีครับหมูหมึกกุ้งไม่มีหมูแต่จะเป็นทะเลห่อหมกนะครับก็จะมีพวกกุ้งปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ปลาอินทรีหอยนะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องแกงนะครับของพวกห่อหมกท่าทางจะเข้มข้นเหมือนสีดูจากสีเนี่ยเข้มข้นเหมือนในตัวต้มยำไปเลยก็ร้อนไปเป็นอะไรครับคุณโอมไก่บ้านต้มระกำเมนูสูตรเด็ดของทางร้านเมนูนี้ผมไม่เคยกินเลยนะที่ไหนเลยลักษณะจะเหมือนกินซะผมว่ามันเหมือนในเนี่ยต้มยำมะขามใบมะขามไก่บ้านใบมะขามอย่างนี้เปลี่ยนมาเป็นสละหรืออะไรเป็นระกำจากจันทบุรีครับขอชิมหน่อยนะเป็นยังไงนี่แหละอ้อมกรอบของสัตว์ตะกี้มันใช่เลยนะเนี่ยทุกครั้งที่แต่มันจัดมากทุกครั้งที่กินอันเนี้ยมันจะต้องคู่อันนี้ครับจะได้เข้ากันแต่มันจัดนะคือเมื่อกี้ผมกินจัดว่าอะไรครับจัดว่าเด็ดต่อไปเมนูอะไรวะไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟมาที่นี่นะครับต้องสั่งมาแดกเลยผมมาทุกรอบนะสั่งแดกทุกรอบแต่มันก็อร่อยนะไม่เคยเบื่อเลยนุ่มบอกเลยเด้งดึงมันนมเด็กเนี่ยคล้ายๆเหมือนในนี่เลยพุดดิ้งเลยความนุ่มของตัวไข่ตุ๋นมันเนี่ยสั่งหม้อเดียวไม่เคยพอนะครับไม่ใช่แม่งอร่อยนะแม่งน้อยอธิบายนะอร่อยอันนี้จริงๆร้านนี้อร่อยนะครับก็จะเป็นพวกกุ้งปลาหมึกแล้วก็ใบแมงผู้ครับแล้วก็จะโรยเนี่ยพวกความหอมก็จะมีพวกกระเทียมเจียวหอมเจียวโรยมาด้วยนะครับผมต่อไปอะไรต่อไปอันนี้น้ำพริกไข่ปูอันนี้ผมไม่เคยกินนะเป็นสูตรชาววังนะอันนี้ขอชิมหน่อยจานยิ่งศักดิ์ไงฮะขอชิมหน่อยนะมันนะรสชาติมันแบบผมว่ากินได้ทุกคนนะไม่เผ็ดเกินโอเคเลยนี่ต้องขมิ้นขาวนะแจ่มขออนุญาตโจเล่ขออนุญาตเปิดมือนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับผมใช้มือนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่โอเคต่อไปก็จะเป็นไอ้นี้ทำไมไม่รีวิวอันนี้ก่อนวะผมเรียนอยากแม่ไม้ของขึ้นชื่อที่นี่นะครับขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อการยำแม่ไม้นะครับจะเป็นยำพวกหมูกับกุ้งเนี่ยกินกับใบไม้ที่เป็นพวกใบชะพูชุบแป้งทอดนะอันนี้ผมมาแม่งจะสั่งทุกรอบเหมือนกันผักกาดหอมมันเหมือนโดนใบมอนใช่ทอดไปเยอะสั่งเลยชิมไหมอันนี้อร่อยอยู่แล้วกินมาทุกรอบอร่อยทุกรอบนะอันนี้ก็ไม่ต้องชิมอันนี้มั่นใจเลยแต่อันนี้ไม่เคยชิมอันนี้แม่งมองไกลๆเหมือนต้มตำหอยดองนะแต่ไม่ใช่ก็สีส้มๆเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตำแซลมอนแต่ว่าไม่มีมะละกอเนาะจะมีเป็นพวกแครอทนะครับแล้วก็แซลมอนเดี๋ยวกินน้ำก่อนแม่งอร่อยละพวกมึงชิมดิมึงจะนั่งเก่งทำไมเนี่ยให้พวกมึงกินได้แล้วใช่ไหมกินได้เลยดูความสดของแซลมอนนะจัดข้าวลงดีนะเดี๋ยวลองกินแซลมอนดูก่อนเอาข้าวอย่างนี้นัวปะนัวคือมันไม่ได้เข้าแบบเฉพาะวาซาบินัวไหมทำอย่างนี้ก็อร่อยนัวใครจะมานะครับไหว้พระ
เที่ยวทะเลสัตหีบอะไรเงี้ยก็มาได้เลยที่นี่ที่เที่ยวทะเลไม่ผิดหวังหลวงพ่อหยี น้ำใสมาก ครับน้ำใสทะเลน้ำใสแล้วก็ถ้าหาของกินก็ร้านที่ไม่ควรพลาดก็คือร้าน แม่งไม้สายลมครับ ครับผมอยู่ตรงไหนแถวไหนเนี่ยมาไงบอกเขาหน่อยดิ เข้าซอยสัตหีบสุขุมวิท89 นะครับ จากพัทยามาประมาณ 20 กว่ากิโล เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันเลยเหรอ เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงเฮ้ยถึง 5 ทุ่มหรือถ้าหาไม่เจอก็เซิร์ช Google ก็ได้ เทศกาลตั้งแต่ตอนเลิกก็เปิด เปิดทุกวันครับ ไม่มีปิดครับ ดังนั้นมาท่องเที่ยวไม่ผิดหวังนะครับได้กินแน่นอนพออยู่บนเนินเขาเนี่ยต้องดูวิวด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดจากกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นทะเลเลยนะครับ ทะเลแล้วก็เรานั่งกินเนี่ยเราเห็นวิวข้างนอกเนี่ยวิวแม่งโคตร